บุรุษผู้ที่ยึดถือการบริจาคทานเป็นสำคัญได้ให้ช้างคู่บ้านคู่เมืองไปยังเมืองที่เดือดร้อนจนราษฎรไม่พอใจต้องโดนเนรเทศไปออกบวชแต่ก็ยังสละได้ทุกอย่างแม้กระทั่งลูกเมียเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้ในพระเวสสันดรค่ะเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชและนางผุษดีผู้เป็นมเหสีกำลังพูดคุยกันว่าถึงเวลาแล้วที่นางผุษดีจะหมดบุญและจะต้องจุติลงมาเกิดอย่างโลกมนุษย์นางผุษดีเลยขอพร10ประการจากท้าวสักกะเทวราชว่า 1. ขอให้นางมีในตาสีดำดั่งลูกเนื้อทราย 2. ขอให้นางมีคิ้วสีดำสวยงาม 3. ขอให้นางมีนามว่าผุษดีดังเดิม 4. ขอให้นางมีพระโอรสที่มีน้ำใจกว้างขวางเปี่ยมด้วยเมตตา 5. เมื่อนางตั้งครรภ์ขออย่าให้ครรภ์ของนางนูนออกมาเช่นหญิงท้องทั่วไป 6. ขอให้เต้านมของนางไม่หย่อนยาน 7. ขอให้นางผมดำสนิทไม่มีผมงอกขาว 8. ขอให้นางมีผิวพรรณละเอียดดังเช่นทองคำ 9. ขอให้นางมีอำนาจยกเว้นหรือปลดปล่อยนักโทษประหารได้ และ 10. ขอให้นางได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงศรีพีซึ่งท้าวสักกะเทวราชก็ประทานพรให้นางเป็นไปตามนั้นทุกประการค่ะแล้วนางผุษดีก็จุติจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์และถือกำเนิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามัทธราชและพระเจ้ามัทธราชก็ตั้งพระนามพระธิดาว่าผุษดีจนวันเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนพระนางผุษดีอายุได้16พรรษาความงดงามก็เลื่องลือไปทั่วพระนางผุษดีก็ได้อภิเษกอย่างยิ่งใหญ่กับพระเจ้าสนชัยแห่งกรุงศรีพีต่อจากนั้นไม่นานนักพระนางผุษดีก็ทรงพระครรภ์โดยที่ครรภ์ของพระนางก็ไม่ได้นูนออกมาเช่นหญิงตั้งครรภ์ทั่วไปเมื่อพระนางผุษดีทรงพระครรภ์10 เดือนใกล้คลอดก็เกิดอยากออกไปเที่ยวชมเมืองพระเจ้าสนชัยจึงพานางผุษดีประทับนั่งบนรถม้าพระที่นั่งเที่ยวชมกรุงศรีพีจนมาถึงย่านการค้าพระนางผุษดีก็เจ็บคันใกล้คลอดพระเจ้าสนชัยจึงให้ข้าราชบริพารจัดพระพลาบนถนนตรงนั้นเพื่อให้พระนางผุษดีคลอดแล้วในที่สุดพระนางผุษดีก็ประสูติพระราชกุมารและตั้งพระนามพระกุมารนั้นว่าเวสสันดรซึ่งก็หมายถึงระหว่างย่านการค้านั่นเองและในเวลาเดียวกันนั้นเองช้างพังเชือกหนึ่งก็ได้ตกลูกมาเป็นช้างเผือกซึ่งเป็นลักษณะของช้างมงคลแล้วแม่ช้างนั้นก็นำลูกช้างมาไว้ที่หน้าโรงช้างหลวงพระเจ้าสนชัยได้ทรงทราบก็ยินดีแล้วตั้งชื่อลูกช้างเผือกนั้นว่าปัจจยนาคให้ช้างนั้นเป็นช้างคู่บุญของพระเวสสันดรและคู่บ้านคู่เมืองของกรุงศรีพีการเวลาก็ผ่านไปพระเวสสันดรราชกุมารเจริญวัยขึ้นตามลำดับตั้งแต่พระเยาว์ก็มีพระอุปนิสัยชอบให้ทานและบริจาคทานให้แก่ข้าราชบริพารและชาวเมืองอยู่เสมอและตั้งพระทัยว่าถ้ามีคนมาขอสิ่งใดแม้แต่เลือดเนื้อของตนเองก็จะประทานให้อย่างไม่ลังเลเลยล่ะค่ะจนเมื่อพระเวสสันดรมีพระชนมายุได้16พรรษาเรียนศิลปะวิทยาเจนจบครบทุกศาสตร์พระเจ้าสนชัยก็สู่ขอเจ้าหญิงมัตสีให้มาอภิเษกสมรสเป็นครู่ครองของพระเวสสันดรและให้พระเวสสันดรขึ้นปกครองเมืองศรีพีต่อไม่นานนักนะคะพระนางมัตสีก็ได้ตั้งครรภ์และประสูติพระโอรสนามว่าชาลีแล้วก็มีพระธิดาพระองค์หนึ่งพระนามว่ากันหาค่ะกรุงศรีพีในเวลานั้นบ้านเมืองเรียกได้ว่าอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้าพระเวสสันดรก็มีพระทัยที่จะบริจาคทานอย่างสม่ำเสมอมีการตั้งโรงทาน4 มุมเมืองและบริจาคของแก่ราษฎรเป็นประจำโดยพระเวสสันดรจะประทับช้างปัจจยนาคเสด็จตรวจดูโรงทานและความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์อยู่เป็นประจำ
ราษฎรต่างพากันสรรเสริญและชื่อเสียงเกียรติคุณของพระเวสสันดรก็ยิ่งขจรกระจายไปทั่วทุกเขตแดนค่ะมาที่อีกเมืองหนึ่งชื่อว่ากลิงคราชซึ่งตอนนั้นกำลังประสบปัญหาภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาลข้าวยากหมากแพงผู้คนอดอยากจนทำให้เกิดมีโจรชุกชุมราษฎรชาวเมืองกริงคราชพากันร้องทุกข์ไปยังพระเจ้ากริงคราชพระเจ้ากริงคราชจึงเรียกประชุมเหล่าเสนาอำมาตย์แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะให้พราหมณ์ทั้ง8ไปขอช้างปัจจยนาคจากพระเวสสันดรมาไว้ในเมืองเพราะช้างปัจจยนาคเป็นช้างมงคลถ้านำมาไว้ที่เมืองกริงคราชเมืองจะมีน้ำท่าพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์แล้วถ้าไปขอจากพระเวสสันดรพระองค์จะต้องประทานมาให้แน่ๆเพราะชื่อเสียงเรื่องการให้ทานของพระเวสสันดรนั้นเป็นที่เรื่องลือไม่เคยปฏิเสธผู้ที่มาขอแล้วพระเจ้ากลิงคราชก็ให้เหล่าพราหมณ์ออกเดินทางทันทีเมื่อเหล่าพราหมณ์ทั้ง8มาถึงกรุงศรีพีมองไปก็เห็นว่าพระเวสสันดรกำลังประทับช้างปัจจยนาคเยี่ยมชมชาวเมืองอยู่ก็รีบพากันไปคุกเข่าเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระเวสสันดรฟังเพื่อขอช้างปัจจยนาคไปไว้ที่เมืองกริงคราชเพื่อให้น้ำท่าพืชพันธุ์จะได้บริบูรณ์ประชาชนจะได้ไม่ต้องอดอยากพระเวสสันดรได้ฟังก็ยินดีที่จะยกช้างปัจจยนาคให้เหล่าพราหมณ์จึงลงจากหลังช้างและเอ่ยวาจายกให้พวกพราหมณ์ทั้ง8ก็รีบนำช้างปัจจยนาคเดินทางไปเมืองกลิงคราชทันทีท่ามกลางความตกตะลึงของราษฎรกรุงศรีพีที่ได้เห็นพระเวสสันดรยกช้างปัจจยนาคให้เหล่าพราหมณ์ต่างเมืองนำไปแล้วนั้นเหล่าราษฎรก็เกิดไม่พอใจขึ้นมาเพราะถือว่าพระเวสสันดรยกช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองให้เมืองอื่นเป็นการทำผิดประเพณีและเชื่อว่าถ้าช้างปัจจยนาคไปอยู่ที่กรุงศรีพีแล้วต่อไปชาวเมืองก็จะยากลำบากเองในภายหลังต่างก็พากันไปร้องเรียนที่หน้าประตูวังต่อพระเจ้าสนชัยและให้พระเจ้าสนชัยเนรเทศขับไล่พระเวสสันดรออกจากกรุงศรีพีไปอยู่ที่เขาวงกฏพระเจ้าสนชัยได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทรงหนักพระทัยเป็นอย่างมากแต่เรื่องของบ้านเมืองต้องมาก่อนจึงตัดสินพระทัยจะเนรเทศพระเวสสันดรตามที่ชาวเมืองร้องขอถึงแม้พระนางผุษดีจะเข้าเฝ้าพระเจ้าสนชัยเพื่อทูลขอร้องแต่พระองค์ก็ตรัสว่าพระองค์ต้องทำตามความต้องการของราษฎรหากในการข้างหน้าหากชาวเมืองเข้าใจพระเวสสันดรก็จะได้กลับคืนมายังกรุงศรีพีพระเจ้าสนชัยจึงให้พระเวสสันดรเข้าเฝ้าแล้วเล่าเรื่องที่ชาวเมืองร้องเรียนมาให้ฟังจากนั้นพระเจ้าสนชัยจึงตรัสให้พระเวสสันดรออกจากเมืองไปในวันรุ่งขึ้นพระเวสสันดรก็รับฟังอย่างสงบเข้าใจในสิ่งที่พระราชบิดาทำเมื่อพระนางมัตสีได้ทราบว่าพระเวสสันดรจะต้องถูกเนรเทศออกจากเมืองไปในวันรุ่งขึ้นก็รีบมาขอร้องพระเวสสันดรเพื่อที่พระนางและลูกๆจะขอตามเสด็จไปด้วยแม้พระเวสสันดรจะทัดทานแล้วว่าการเดินทางมีแต่ความยากลำบากต่างๆนานาแต่พระนางมัตสีก็ยืนยันว่าพระสวามีอยู่ที่ใดพระนางก็ควรจะติดตามไปด้วยแม้พระสวามีตกทุกข์ได้ยากนางที่เป็นคู่ชีวิตก็ยิ่งควรอยู่เคียงข้างและลูกๆเองก็อยากที่จะติดตามไปด้วยความเต็มใจพระเวสสันดรจึงยินยอมแต่ครั้งนี้เมื่อพระเจ้าสนชัยและพระนางขุษดีได้ทราบก็ทัดทานไว้ขอให้พระกุมารกันหาชาลีอยู่ที่นี่เนื่องจากหลานๆยังเด็กนักหนทางข้างหน้าจะต้องเจอกับภัยอันตรายต่างๆแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะทุกคนต่างก็ยินยอมพร้อมใจที่จะติดตามพระเวสสันดรไปค่ะวันต่อมาก่อนที่พระเวสสันดรจะออกจากเมืองไปก็ได้ให้อำมาตย์จัดเตรียมการบริจาคทานที่เรียกว่าสัตตสตกมหาทานคือการบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่โดยมีการให้ทาน7อย่างละ700อย่างคือช้าง700เชือกม้า700ตัวโคนม700ตัวรถม้า700คันสตรี700คนทาส700คนทาสี700คนให้แก่ชาวเมืองศรีพีถึงแม้ชาวเมืองทั้งหลายจะขับไล่พระองค์ออกไปจากเมืองก็ตามเมื่อบริจาคทานเสร็จพระเวสสันดรเป็นผู้ขับราชรถ
โดยพระนางมัตสีและลูกๆนั่งด้านหลังราชรถเดินทางออกจากเมืองไปเมื่อราชรถของพระเวสสันดรแล่นผ่านไปที่ใดพระเวสสันดรก็จะแวะแจกทานให้แก่ผู้มาขอเป็นเครื่องประดับที่ติดตัวบ้างเงินทองบ้างจนมาถึงพราหมณ์กลุ่มหนึ่งที่มี4 คนได้เห็นพระเวสสันดรขับราชรถผ่านมาก็เข้าไปคุกเข่าขอราชรถจากพระองค์พระเวสสันดรก็ยินดีสละราชรถนั้นให้พราหมณ์ทั้ง4แล้วพาพระนางมัตสีและลูกๆลงเดินเท้าเดินทางต่อไปยังเขาวงกฏท้าวสักกะเทวราชได้เห็นพระเวสสันดรพระนางมัตสีและลูกๆเดินทางด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ใช้อิทธิฤทธิ์ย่นระยะทางให้จนทั้ง4 พระองค์เดินทางมาถึงเมืองมาตุลนครแคว้นเจตรัสเมื่อพระเจ้าเจตราชทรงทราบว่าคณะของพระเวสสันดรเข้ามาในเขตเมืองมาตุลนครก็รีบให้ทหารไปรับเข้ามาในวังจากนั้นก็ได้สอบถามเหตุที่พระเวสสันดรออกเดินทางมาที่นี่ก็ทรงเข้าใจแล้วบอกกับพระเวสสันดรว่าหนทางที่จะไปยังเขาวงกฏนั้นยากลำบากขออย่าเสด็จไปเลยแต่พระเวสสันดรก็ปฏิเสธพระเจ้าเจตราชก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์ยินดีที่จะมอบราชสมบัติเมืองมาตุลนครให้พระเวสสันดรได้ปกครองกึ่งหนึ่งแต่พระเวสสันดรก็บอกว่าถ้าทำเช่นนั้นระหว่างมาตุลนครและสีพีจะผิดใจกันเป็นเหตุให้เกิดสงครามได้และขอยืนยันความตั้งใจเดิมที่จะเดินทางไปยังเขาวงกฏและออกบวชเพื่อปฏิบัติธรรมพระเจ้าเจตราชเมื่อเห็นว่าเปลี่ยนความประสงค์ของพระเวสสันดรไม่ได้ก็บอกว่าจะให้พรานเจตบุตรเป็นผู้นำทางไปยังเขาวงกฏและจะให้เขาเฝ้าอยู่ที่ปากทางเข้าเขาวงกฏเพื่อดูแลความปลอดภัยไม่ให้ใครมารบกวนพระเวสสันดรก็ขอพระทัยพระเจ้าเจตราชจากนั้นพรานเจตบุตรก็ได้นำทางคณะของพระเวสสันดรเดินทางไปพรานเจตบุตรได้นำทางพระเวสสันดรพระนางมัตสีและกันหาชาลีมาถึงภูเขาคันธมาศก็ประทับพักแรม1 คืนจากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปพอใกล้เขาวงกฏพรานเจตบุตรก็ได้บอกทางเดินเข้าไปให้กับพระเวสสันดรส่วนตัวเขาขอเฝ้าปากทางที่นี่ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายฝ่ายท้าวสักกะเทวราชเฝ้ามองลงมาเห็นก็ได้ให้พระวิษณุกรรมไปเนรมิตอาสมใกล้ๆเขาวงกฏเพื่อให้เป็นที่พักและปฏิบัติธรรมของพระเวสสันดรแล้วพระวิษณุกรรมก็ได้เนรมิตเป็นอาสม2 หลังหลังแรกสำหรับพระเวสสันดรและอีกหลังสำหรับพระนางมัตสีและลูกๆโดยรอบๆอาสมเป็นสวนที่วิจิตรงดงามพร้อมสระโบกขรณีมีดอกบัวสวยงามรวมถึงวางเครื่องทรงและบริขารสำหรับนักบวชไว้ให้ด้วยจากนั้นพระวิษณุกรรมก็เหาะกลับสวรรค์ไปพระเวสสันดรได้มาถึงและมองเห็นอาสมตั้งอยู่กลางป่าเช่นนั้นก็เดินเข้าไปดูแล้วก็พบอักษรจารึกว่าผู้ใดจะออกบวชจงถือเอาเครื่องบริขารทั้งหลายนี้เถิดพระเวสสันดรจึงเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นดาบทพร้อมบอกพระนางมัตสีและลูกๆว่าเราจะอาศัยอยู่ที่อาสมแห่งนี้และพระองค์อยู่ในเพศบรรพชิตผู้ถือศีลแล้วขอให้พระนางมัตสีไม่เข้ามาหาพระองค์ในยามวิกาลหรือเวลาที่ไม่มีพระโอรสธิดาอยู่ด้วยพระนางมัตสีก็ปฏิบัติตามด้วยดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเวสสันดรก็ถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่อย่างสงบณที่แห่งนั้นเองส่วนพระนางมัตสีก็จะเก็บผลไม้มาเป็นอาหารจัดเตรียมน้ำดื่มดูแลอาสมให้แก่พระเวสสันดรรวมถึงดูแลลูกๆเป็นอย่างดีค่ะกลับมาที่เมืองกริงคราชนะคะที่เมืองนี้เองก็มีพราหมณ์เฒ่าคนหนึ่งนามว่าชูชกซึ่งมีรูปร่างค่อนข้างอัปลักษณ์คือมีเท้าใหญ่และคดจมูกหักยุบร่างกายผอมแต่พุงป่องไหล่ค่อมตาลึกผมหลอมแหลมเส้นเอ็นนูนทั้งตัวตาเหลืองเลขาโก่งโดยชูชกมีอาชีพเที่ยวเร่ขอทานขอไปทั่วจนมีเงินเก็บไว้ถึง100 กหาปณะก็กังวลว่าตนเองนั้นเที่ยวเร่ร่อนขอทานไปเรื่อยๆบ้านช่องก็ไม่ค่อยได้อยู่หากเก็บเงินไว้ในบ้านก็กลัวจะโดนโจรปล้นเงินเสียเปล่าๆชูชก
ก็เลยนำเงินนั้นไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนพราหมณ์คนหนึ่งค่ะซึ่งเพื่อนก็รับปากไว้ดิบดีว่าจะเก็บเงินไว้ให้หายห่วงได้เลยชูชกก็เลยกลับไปเที่ยวเล่ร่อนขอทานอย่างสบายใจค่ะหลังจากชูชกหายไปขอทานได้สักพักใหญ่วันแล้ววันเล่าไม่กลับมาเอาเงินเสียทีเพื่อนของชูชกก็คิดว่าเงินที่ชูชกฝากไว้มีมากมายแอบเอาไปใช้นิดหน่อยชูชกคงไม่รู้ก็เลยแอบเอาไปใช้เรื่อยๆจนเงินนั้นหมดก็บังเอิญกับที่ชูชกกลับมาขอเงินที่ฝากไว้คืนเพื่อนของชูชกนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยบอกชูชกว่าเงินที่ฝากไว้ตนเองได้ใช้ไปหมดแล้วชูชกก็โมโหมากไม่ยอมท่าเดียวเลยค่ะเพื่อนของชูชกก็เลยบอกว่าตนเองมีลูกสาวคนหนึ่งชื่ออมิตดาถ้าอย่างนั้นจะขอยกนางอมิตดาให้ชูชกแทนเงินที่ใช้ไปชูชกได้เห็นนางอมิตดาที่มีรูปร่างสวยงามน่ารักก็ตกลงส่วนนางอมิตดานั้นด้วยความที่เป็นลูกกตัญญูเชื่อฟังพ่อแม่จึงยอมตามไปเป็นภรรยาของชูชกชูชกก็เลยพานางอมิตดากลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้านค่ะและเมื่อนางอมิตดามาอยู่ที่บ้านของชูชกแล้วนะคะนางก็ทำหน้าที่ภรรยาเป็นอย่างดีดูแลชูชกทั้งเรื่องข้าวปลาอาหารดูแลบ้านช่องจนพราหมณ์หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างก็อิจฉากันเป็นแถวที่ชูชกมีภรรยาสาวสวยที่มีหน้าตาสวยงามกิริยาอ่อนหวานปฏิบัติดูแลสามีเป็นอย่างดีทำให้พราหมณ์หนุ่มๆกลับไปต่อว่าภรรยาของตนเองที่ทำไม่ได้กับครึ่งของนางอมิตดาให้หัดเอานางอมิตดาเป็นเยี่ยงอย่างบ้างทำให้บรรดานางพรามณีเมียพราหมณ์ในหมู่บ้านไม่พอใจนางอมิตดาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะเวลานางอมิตดาออกมาซื้อข้าวของหรือตักน้ำก็จะคอยด่าว่าและรังแกนางอมิตดาอยู่เสมอจนนางอมิตดาทนไม่ไหวร้องห่มร้องไห้ไปเล่าให้ชูชกฟังด้วยความที่ชูชกทั้งรักและหลงนางอมิตดามากชูชกเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานบ้านแทนเองแต่นางอมิตดาก็รีบห้ามและบอกว่าเป็นแบบนั้นไม่ได้จะผิดประเพณีจะให้สามีมาปฏิบัติรับใช้ภรรยาได้อย่างไรแล้วนางอมิตดาก็บอกว่าให้หาข้าทาสบริวารมาคอยรับใช้ทั้งนางและชูชกจะดีกว่าชูชกก็ถามว่าแล้วจะไปหาข้าทาสมาจากที่ใดกันนางอมิตดาก็บอกว่าตอนนี้ได้ยินว่าพระเวสสันดรผู้ขึ้นชื่อเรื่องการให้ทานทุกอย่างกับผู้ขอมาปฏิบัติบำเพ็ญโพธิ์อยู่ที่เขาวงกฏขอให้ชูชกไปขอพระโอรสพระธิดาชาลีและกันหามาเป็นข้าทาสของเราก็น่าจะดีชูชกได้ฟังเมียรักพูดแบบนั้นก็ไม่อยากไปเพราะการเดินทางในป่านั้นยากลำบากกลัวว่าตนเองจะเป็นอันตรายแต่ถ้าไม่ไปก็เกรงว่านางอมิตดาจะทอดทิ้งไปก็เลยจำใจตกลงและออกเดินทางไปชูชกที่ดันด้นออกเดินทางไปยังเขาวงกฏก็มาถึงบริเวณปากทางเข้าในขณะที่กำลังยืนรีรออยู่นั่นเองก็มีสุนัขล่าเนื้อที่พรานเจตบุตรเลี้ยงไว้วิ่งไล่ชูชกจนต้องวิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้พรานเจตบุตรที่เดินตามมาดูนั้นเห็นชูชกกำลังติดอยู่บนต้นไม้ร้องไล่สุนัขด้านล่างก็ง้างธนูจะยิงพร้อมร้องถามไปว่าเจ้าเป็นใครบุกเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรชูชกเห็นดังนั้นก็กลัวจึงคิดจะลวงพรานเจตบุตรจึงบอกว่าช้าก่อนท่านข้าเป็นทูตมาจากเมืองสีพีตัวแทนของพระเจ้าสนชัยจะมาอัญเชิญพระเวสสันดรกลับไปครองเมืองจะมาทำร้ายข้าด้วยเหตุใดพรานเจตบุตรได้ฟังก็ดีใจแต่ก็ไม่แน่ใจนักจึงถามกลับไปว่าจริงๆนะหรือชูชกเห็นว่าเข้าทางน่าจะหลอกได้ไม่ยากจึงรีบตอบกลับไปว่าท่านคิดดูสิจากเมืองสีพีมาเขาวงกฏนี่ก็ต้องไกลใครจะดันด้นมาถ้าไม่ใช่ข้าที่เป็นทูตที่ต้องจะมาเชิญพระเวสสันดรนี่นะรีบให้ข้าลงไปจะได้รีบอัญเชิญพระเวสสันดรกลับเมืองเร็วๆพรานเจตบุตรได้ฟังก็เชื่อสนิทใจเลยค่ะเพราะด้วยความที่ซื่อสัตย์และภักดีต่อพระเวสสันดรอยู่แล้วอยากให้พระองค์คืนกลับเมืองโดยเร็วจึงรีบห้ามสุนัขของตนเชิญชูชกลงมาจากต้นไม้และเลี้ยงอาหารชูชกเป็นอย่างดีบอกทางที่จะไปยังอาสมของพระเวสสันดรอย่างละเอียดและบอกว่าระหว่างทางจะได้พบอัจจุตฤาษีก็ให้ถามทางท่านต่อไปชูชกก็ทำท่าขอบอกขอบใจพรานเจตบุตร
แล้วก็ออกเดินทางไปฝ่ายชูชกที่เดินทางไปเรื่อยๆจนล่วงเข้าเวลาเย็นย่ำแล้วก็ได้พบกับอัจจุตฤาษีจึงลวงว่าเป็นสหายธรรมของพระเวสสันดรและกำลังจะเดินไปหาเพื่อสนทนาธรรมแต่ตอนนี้มืดค่ำแล้วจะขออาศัยพักนอนสักคืนอัจจุตฤาษีได้ฟังก็ไม่ได้เฉลียวใจจึงยินดีให้ชูชกพักค้างแรมบริเวณอาสมค่ะในคืนนั้นเองนะคะพระนางมัตสีที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ได้ฝันว่ามีชายรูปร่างสูงใหญ่ตัวดำทัดดอกไม้สีแดงไว้ที่หูทั้งสองข้างได้ถือดาบบุกเข้ามาพร้อมกับฟันแขนซ้ายและขวาของพระนางจนขาดแล้วยังควักดวงตาซ้ายขวาและควักหัวใจของพระนางออกไปด้วยแล้วก็หลบหนีไปพระนางมัตสีก็ตกใจตื่นขึ้นมาสังหรณ์ใจว่าจะเป็นลางร้ายเมื่อรุ่งเช้าพระนางมัตสีก็ได้ไปเฝ้าพระเวสสันดรที่อาสมพร้อมกับเล่าความฝันให้ฟังพระเวสสันดรได้ฟังก็รู้ได้ทันทีว่าจะต้องมีคนมาขอพระโอรสและพระธิดาเป็นแน่ถ้าบอกเรื่องนี้ให้พระนางมัตสีรู้พระนางก็จะไม่มีวันยอมและพระองค์เองนั้นตั้งพระทัยไว้แล้วว่าถ้าหากมีใครมาขออะไรก็จะให้แม้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่รักและหวงแหนอย่างโอรสธิดาก็ตามพระเวสสันดรจึงบอกกับพระนางมัตสีว่าเป็นแค่ฝันร้ายธรรมดาอย่าได้กังวลพระนางมัตสีก็ยังหวั่นใจอยู่แต่ก็ต้องออกไปเก็บผลไม้และเตรียมน้ำท่าให้พระเวสสันดรและโอรสธิดาจึงเรียกลูกๆมาหาและบอกให้อยู่ในบริเวณอาสมใกล้ๆกับพระบิดาเอาไว้พระเวสสันดรก็บอกนางว่าไม่ต้องกังวลพระองค์จะคอยดูให้พระนางมัตสีจึงออกจากอาสมไปเก็บผลไม้ตามลำพังไม่นานนักหลังจากพระนางมัตสีไปเก็บผลไม้ชูชกที่ลาอัจจุตฤาษีออกเดินทางมาก็มาถึงบริเวณอาสมเมื่อเห็นพระเวสสันดรชูชกก็รีบไปคุกเข่าขอพระโอรสพระธิดาชาลีกันหาไปเป็นข้าช่วงใช้ทันทีแม้พระเวสสันดรเป็นผู้บริจาคทานอันยิ่งใหญ่สามารถสละได้แม้บุตรธิดาอันเป็นที่รักแต่ก็บอกกับชูชกไปว่าขอให้พระนางมัตสีได้กลับมาจากป่าและร่ำลาลูกทั้งสองก่อนแต่ชูชกก็ไม่ยินยอมค่ะโดยบอกว่าเป็นธรรมดาที่มารดาจะต้องรักและหวงแหนบุตรและไม่ยอมประทานพระโอรสธิดาให้แน่นอนถ้าพระเวสสันดรปรารถนาจะบำเพ็ญทานจริงๆก็จงยกให้เสียแต่บัดนี้ฝ่ายชาลีและกันหาที่วิ่งเล่นอยู่รอบๆอาสมแอบได้ยินชูชกมาขอพวกตนเองไปเป็นทาสรับใช้ก็ตกใจเพราะคิดว่าพระบิดาจะต้องยกพวกตนให้ชูชกแน่ๆจึงชวนกันวิ่งหนีไปแอบในสระบึงบัวโดยใช้วิธีเดินถอยหลังลงในสระให้เห็นว่ารอยเท้าบนดินนั้นเป็นรอยเท้าที่เดินขึ้นจากสระพร้อมใช้ใบบัวปิดบังร่างเอาไว้ฝ่ายพระเวสสันดรก็ยอมยกลูกๆให้กับชูชกจึงร้องเรียกให้ลูกๆออกมาแต่ก็พบกับความเงียบชูชกเลยบอกว่าพระองค์ไม่อยากยกให้เลยแอบส่งสัญญาณให้ลูกๆหนีไปหรือเปล่าพระเวสสันดรจึงลุกออกจากอาสมเดินตามหากันหาและชาลีมาถึงริมสระบัวเห็นรอยเท้าบนดินบริเวณนั้นก็เอ่ยเรียกให้ลูกทั้งสองออกมาโดยบอกว่าลูกทั้งสองเปรียบเหมือนสำเภาทองที่จะนำมนุษย์และเทวดาข้ามพ้นห้วงทุกข์ขอให้ออกมาช่วยพ่อสร้างทานบารมีเถิดทั้งสองกุมารได้ฟังก็ระลึกถึงหน้าที่ของลูกและยอมออกมาจากที่ซ่อนมาโผกอดพระบิดาไว้พระเวสสันดรก็บอกกับชูชกว่าถ้าจะมีคนไถ่ตัวพระกุมารทั้งสองจะขอตั้งค่าไถ่พ้นจากความเป็นทาสของทั้งสองกุมารนี้ไว้ดังนี้ค่าไถ่ชาลีกุมารเป็นทองคำแท่ง 1,000 ตำลึงและค่าไถ่กันหากุมารีเป็นทาสหญิงทาสชายช้างม้าโคอย่างละ100และทองคำอีก100 ตำลึงที่พระเวสสันดรตั้งค่าไถ่สองกุมารไว้สูงเช่นนี้เพราะเป็นการประกันว่าจะไม่มีใครซื้อตัวสองกุมารนี้ต่อจากชูชกได้เว้นแต่กษัตริย์เท่านั้นชูชกได้ฟังก็ตกลงเมื่อได้สิทธิ์ขาดในตัวสองกุมารแล้วชูชกก็นำเถาวัลย์มาทำเป็นเชือกมัดสองกุมารทันทีแล้วจูงกระชากลากถูให้เดินต่อไปต่อหน้าพระเวสสันดรพระเวสสันดรสงสารลูกๆก็ต้องอดกลั้นพระทัยไว้ฝ่ายพระนางมัตสีที่เก็บผลไม้อยู่
ก็รู้สึกใจวิววิวขึ้นมาอยากที่จะกลับไปหาลูกจึงรีบเดินทางกลับรุกขเทวดา3 องค์ที่สถิตอยู่แถวนั้นก็แปลงกายมาเป็นเสือเหลืองเสือโคร่งราชสีห์ขวางทางกลับของพระนางมัตสีไว้เพื่อไม่ให้กลับไปขัดขวางการบำเพ็ญทานของพระเวสสันดรได้ทันพระนางมัตสีก็ตกใจกลัวได้แต่รออยู่ในป่านั้นด้วยความกังวลจนถึงใกล้ค่ำเมื่อชูชกพา2 กุมารเดินทางไปไกลแล้วเสือเหลืองเสือโคร่งราชสีห์แปลงก็ถอยออกไปหลีกทางให้พระนางมัตสีรีบกลับไปที่อาสมทันทีเมื่อกลับไปก็ร้องเรียกหาลูกๆทั้งสองเท่าไหร่ก็ไม่พบจึงรีบไปถามกับพระเวสสันดรพระเวสสันดรจะตอบตามความจริงก็เกรงว่าพระนางจะรับไม่ไหวจึงแซงทำเป็นตำหนิว่าที่นางออกไปเก็บผลไม้จนค่ำเช่นนี้เพราะมัวแต่เที่ยวเพลินกระมังคงจะลืมพระสวามีและลูกๆไปพระนางมัตสีก็พูดด้วยความเสียใจว่าที่พระนางกลับมาช้าเพราะสัตว์ร้ายขวางอยู่และนางก็บอกว่าจะไปตามหาลูกๆในป่าแล้วก็รีบวิ่งออกไปพระนางมัตสีวิ่งตามหากุมารทั้ง 2ไปจนทั่วแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบจนสิ้นแรงสลบไปพระเวสสันดรที่ตามมาพบก็เวทนาดูแลจนพระนางมัตสีฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกความจริงแก่พระนางว่าพระองค์สละลูกเป็นทานให้แก่ชูชกไปแล้วถ้าบอกพระนางแต่แรกเกรงว่าจะรับไม่ไหวขอให้พระนางอนุโมทนากับการบริจาคทานครั้งนี้พระนางมัตสีก็ได้แต่ข่มใจสงบนิ่งแล้วกล่าวอนุโมทนากับพระเวสสันดรไปบนสวรรค์ท้าวสักกะเทวราชที่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ก็คิดว่าถ้ามีคนมาขอพระนางมัตสีไปพระเวสสันดรก็จะยากลำบากในการปฏิบัติธรรมจึงแปลงเป็นพราหมณ์เดินทางมาขอพระนางมัตสีกับพระเวสสันดรเสียเองพระเวสสันดรได้ฟังที่พราหมณ์แปลงนั้นขอก็มีได้ตกพระทัยเนื่องจากมีพระทัยตั้งมั่นที่จะสละทานทุกอย่างอยู่แล้วพระเวสสันดรก็เอ่ยวาจายกพระนางมัตสีให้พราหมณ์แปลงผู้นั้นเมื่อได้รับการบริจาคทานแล้วก็กลับกายร่างเป็นท้าวสักกะเทวราชตรัสสรรเสริญในการสละทานบารมีของพระเวสสันดรแล้วขอถวายคืนพระนางมัตสีให้กลับพระเวสสันดรแล้วกล่าวว่าต่อจากนี้พระองค์จะมอบพระนางมัตสีให้ใครไม่ได้อีกแล้วท้าวสักกะเทวราชก็กลับสวงสวรรค์ไปกล่าวถึงชูชกที่นำพระกุมารทั้ง 2ไประหว่างการเดินทางเพื่อพักค้างแรมชูชกก็จะนอนบนต้นไม้เพื่อให้ตนเองพ้นจากสัตว์ร้ายแล้วให้พระกุมารทั้ง 2นอนด้านล่างด้วยความหวาดกลัวแต่ว่าก็จะมีเทวดา2 องค์แปลงกายเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัตสีคอยกล่อมนอนให้ทั้ง 2ปราศจากความกลัวอยู่ตลอดคืนค่ะชูทกพาพระกุมารเดินทางระหกระเหินจนหลงทางไปยังเมืองสีพีชาวเมืองได้เห็นชูชกใช้เถาวัลย์ดึงกระชากพระกุมารทั้ง 2ให้เดินตามก็ตกใจแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยจนพระเจ้าสนชัยที่ออกเสด็จเยี่ยมชาวเมืองอยู่ทอดพระเนตรเห็นพระนัดดาทั้ง 2ก็จำได้จึงเรียกชูชกเข้าไปถามชูชกก็รีบทูลไปด้วยความเกรงกลัวว่าพระเวสสันดรยกพระกุมารทั้ง 2ให้ตนไปเป็นข้ารับใช้ด้วยความเต็มใจพระเจ้าสนชัยจึงถามค่าไถ่ตัวของพระกุมารทั้ง 2จากชูชกเมื่อทรงทราบก็ให้อำมาตย์ไปเบิกทรัพย์จากท้องพระคลังมาให้ชูชกและให้คนจัดข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงดูชูชกเป็นอย่างดีถือเป็นการตอบแทนที่พระนัดดากลับเมืองฝ่ายชูชกที่เห็นข้าวปลาอาหารจัดมาอย่างดีก็กินอย่างอร่อยและหิวโหยกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มยัดเข้าไปเรื่อยๆจนแน่นท้องป่องออกมาก็ยังไม่หยุดกินจนในที่สุดชูชกก็ถึงแต่ความตายท่ามกลางกองอาหารเหล่านั้นค่ะพระเจ้าสนชัยก็จัดการศพของชูชกอย่างดีและเป่าประกาศตามหาญาติของชูชกเพื่อมารับมรดกแทนเมื่อนางอมิตดาที่รู้ข่าวก็เกรงว่าตนจะมีความผิดที่เป็นต้นเหตุให้ไปขอพระกุมารทั้ง 2จากพระเวสสันดรจึงตัดสินใจหนีไปค่ะหลังจากนั้นเมืองกริงคราชที่ได้ช้างปัจจยนาคไปอยู่ในเมืองจนฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลน้ำท่ากลับมาบริบูรณ์ดีแล้วพระเจ้ากริงคราชก็ได้นำช้างปัจจยนาคมาถวายคืนประชาชนเมืองสีพีก็มีความยินดียิ่งนักพระเจ้าสนชัยจึงคิดว่าได้เวลาไปเชิญพระเวสสันดรกลับกรุงสีพีแล้วจึงให้อำมาตย์
จัดขบวนไพร่พลแล้วเดินทางพร้อมด้วยพระนางผุษดีและพระนัดดาชาลีกันหาเพื่อไปรับพระเวสสันดรยังเขาวงกฏกับพระนคร เมื่อไปถึงยังริมสระโบกขรณีใกล้อาสมแล้วกษัตริย์ทั้ง6ก็ได้พบกันท่ามกลางความยินดีต่างก็พากันร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจแม้แต่ข้าราชบริพารก็ร่ำไห้ด้วยความซาบซึ้งใจจนทั้งหมดสลบไปท้าวสักกะเทวราชจึงบันดาลให้เกิดฝนโบกขรพัดตกลงมาทำให้ทุกคนต่างฟื้นคืนสติต่างพากันยินดีและทูลเชิญพระเวสสันดรและพระนางมัตสีกลับพระนครและเมื่อกลับถึงกรุงศรีพีพระเจ้าสนชัยก็ได้อภิเษกให้พระเวสสันดรกลับมาปกครองกรุงศรีพีดังเดิมค่ะหลังจากกลับมาปกครองกรุงศรีพีแล้วพระเวสสันดรก็ยังคงบริจาคทานอย่างสม่ำเสมอตราบชั่วชีวิตจนสิ้นอายุไขก็ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์รอวันเวลาที่จุติมาเพื่อนำพามวลมนุษย์เข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมต่อไปค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของพระเวสสันดรหนึ่งในเรื่องราวทศชาติชาดกชาติสุดท้ายก่อนพระพุทธองค์จะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะถ้ามีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วท่านไหนอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมสามารถกดซุปเปอร์แตงสนับสนุนได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ